พรฝากของพวกญี่ปุ่นเราแบบเล่นรองเท้าแต่งกิ๊บเอาไปเป็นอะไรที่มีความมีอะไรที่เคย Don't lock it. If you lock it, it'sโอ้ไปที่สตาร์ทนะไม่ส่งจีนะพี่เขียนถาม She's listening. But it's go to the staff anyway. Done. Okay, so we can pray and we can start. นะเดี๋ยวเราอธิษฐานแล้วเราเริ่มด้วยกันครับ This is class number 23 and 24. นะครับนี่คือชั้นเรียน23และชั้นเรียนที่ This will be our last class for the นะเป็น semester. ชั้นเรียนสุดท้ายของเทอมนี้ครับ God bless you. You made it. พระเจ้าอวยพรนะฮะคุณมาถึงได้ยาก Just one more step. อีกก้าวเดียวเท่านั้น And small step. แล้วก็ก้าวเล็ก Okay, and you will finish it. ๆแล้วก็จะจบชั้นเรียนนี้แล้ว Okay, awesome. So let's pray. อธิษฐานด้วยกันครับ Heavenly Father, we thank you for this time. พระบิดาเจ้าบนสวรรค์ขอบคุณพระองค์สำหรับช่วงเวลา Ask you to bless this class. ขอบเจ้าอวยพรชั้นเรียนนี้ด้วย Bless the ones that are studying it by the internet. อวยพรคนที่ศึกษาผ่านทางอินเทอร์เน็ต See and be pet. สีบางทีเป็ดหรือว่าพี่เอก Just help us to finish this course. ขอพระเจ้าช่วยเขาจบชั้นเรียนนี้ด้วย Thank you, Lord. ขอบคุณพระองค์ Give us wisdom to study. ให้สติปัญญากับเราในการศึกษา In Jesus' name. ในพระนามพระเยซู Very good. So that we're going to do 3 things today. นั้น3 สิ่งด้วยกันที่เราจะทำวันนี้ Okay. The first is a very simple question, just to remind ourselves. สิ่งแรกก็คือคำถามนะครับเพื่อย้ำเตือนตัวเราเอง Why does the church have a mission statement? ทำไมคริสตจักรจำเป็นจะต้องทำไมคริสตจักรถึงมีอุดมการณ์พันธกิจครับคำถามทำไมคริสตจักรถึงต้องมีอุดมการณ์พันธกิจครับเพื่อเราจะนำพาผู้คนรู้จักพระเจ้า Well, that is the mission statement. เพราะว่าไอ้การนำพาผู้คนมารู้จักพระเจ้านั่นคือพันธกิจนั่นคืออุดมการณ์แต่เราถามว่าทำไมเหตุผล Why do we have that? ทำไมเราต้องมีมัน ไม่มีคำตอบมันจะยังหาไม่เจอ บางทีมันไม่ได้อยู่ในโน้ต If as a church, ในฐานะคริสตจักร why do you have? ทำไม So here is our constitution. นี่คือรัฐธรรมนูญคริสตจักรครับ It's almost finalized. และสุดท้ายเกือบจบแล้ว Okay. So นี่คือรัฐธรรมนูญคริสต the จักร first, the one part, the important part is the mission. นะหนึ่งในส่วนที่สำคัญเขาเรียกว่าตัวพันธกิจ Okay. So why do we have that? เนี่ยตัวเป้าหมายหรือตัวพันธกิจของเราตัวนี้ทำไมเราจำเป็นจะต้องมีมันในตัวรัฐธรรมนูญคริสตจักรด้วยครับ To help us เพื่อช่วย make decisions. ทำการตัดสินใจครับ That's why you have มี it. แค่นั้นจริง When you make a decision, เมื่อคุณทำการตัดสินใจ you want to make a decision. คุณต้องการทำการตัดสินใจ When you are planning, เมื่อคุณวางแผน you can easily look at what you're planning คุณมองดูแผนที่คุณจะวางโดยขึ้นอยู่กับ and look at it with the mission statement. ดูอุดมการณ์ที่คุณเขียนเอาไว้ก่อน And you say, does this match this? จากนั้นคุณก็เลยบอกว่าไอ้แผนการที่ฉันจะคิดโครงการที่ฉันจะวางนั้นมันเข้ากันได้กับอุดมการณ์ที่ฉันมีไหม You can easily do ตอน that. นี้มันง่ายแล้ว And you say, and if you can't connect it, และถ้าไอ้สิ่งที่เราคิดหรือแผนการที่เราคิดมันไม่เกี่ยวข้องกับอุดมการณ์เหล่านี้ the question is, คำถามว่าคือ why are we doing และ this? ทำไมเราต้องทำแผนงานนั้นล่ะ Because that is not connected to เพราะว่า our mission. ไอ้โครงการนั้นแผนการนั้นงานนั้นมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับอุดมการณ์ที่ฉันมีเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องทำมันแค่นั้นเอง So we spent เพื่อเราจะมีหลัก ถูก ในการคิด ใช่ครับ exactly. ถูกต้องครับ So that's why we spent many weeks trying to write the mission statement. นั่นนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราใช้เวลาหลายวันนะครับในการเขียนตัว mission statement ของเราอุดมการณ์พันธกิจ We didn't just take it from anywhere and put นะ it. เราไม่ได้เอามาจากที่อื่นเรามาใส่ไว้ We took it out from the scriptures นะเราดึงมาจากข้อพระคัมภีร์ and we made it. แล้วเราก็สร้างมันขึ้นมา
So why did we do that? เพราะฉะนั้นทำไมเราต้องทำอย่างนี้ Not just to have a show, ไม่ใช่มาไปแสดงโชว์ให้ใครเห็น but when we make decisions แต่มีไว้เพื่อเวลาที่เราทำการตัดสินใจ or when we plan หรือเราวางแผน in the ministry, ในพันธกิจ the mission statement ตัวอุดมการณ์พันธกิจ is the foundation. คือพื้นฐานทั้งหมดครับ It is the check. นะอุดมการณ์พันธกิจมีไว้เพื่อตรวจสอบ The check. Is นะมีไว้เพื่อตรว this? จสอบ Are we moving in the right ว่า direction? ทิศทางที่เราเดินอยู่ในพันธกิจนี้มันถูกต้องไหม So any decisions or plans that you make, เพราะฉะนั้นทุกการตัดสินใจหรือแผนการที่เราวางเอาไว้ you have to go back to the mission จำ statement. เป็นจะต้องกลับไปดูว่าตรงกันไหมกับอุดมการณ์พันธกิจที่เรามี Is it connected to? มันเกี่ยวข้องกับอุดมการณ์พันธกิจที่เรามีหรือเปล่า When you're giving money as a church, เมื่อเวลาที่เงินของเราออกไปในจากที่จัด does that? Are you giving towards the mission? Like ให้ออกไปเพื่อพันธกิจ right? หรือ So เปล่า that's very important. มันตรงกันกับอุดมการณ์พันธกิจนี้ไหม Okay, so very simple. Like why do we have a mission เพ statement? ราะฉะนั้นทำไมเราต้องมีอุดมการณ์พันธกิจด้วย It is the foundation of planning and decision making in the church. อุดมการณ์พันธกิจมีไว้เป็นรากฐานในการวางแผน และทำการตัดสินใจในคริสตจักร Okay, so that's why we have a mission. นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงมีมันนะเป็นฐานที่ช่วยในการตัดสินใจและก็วางแผนของคริสตจักรนั่นเอง Okay, the second thing we're going to do today อย่างที่สองที่เราจะทำในวันนี้คือ is we are going to if you have done your homework already, you might have this already. ถ้าคุณทำการบ้านมานะครับคุณอาจจะมีมาแล้ว Okay, we want to look at the qualifications of an elder in the scripture. นะเรามาดูกันว่าคุณสมบัติของผู้อาวุโสในคริสตจักรนั้นมีอะไรบ้าง Okay, so I gave the homework. ให้การบ้านไปแล้วเนาะ First Timothy 3, 1 ทิโมธีบทที่ verses 1 to 7, 1 ทิโมธีบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึง 7 and Titus 1, 6 to 9. ทิตัสบทที่ 1 ข้อที่ 6 ถึง 9 Okay, and I told you to compare it. นะให้เปรียบเทียบกันใช่ไหมครับ Okay, so if you haven't done it, ถ้ายังไม่ท it's okay. Just listen to your friend ำนะครับไปฟังจากเพื่อนเอาแล้วก็ได้ครับ and let's try to make a list. เดี๋ยวเรามาทำลิสต์กัน So, okay, who would like to start? ใครอยากจะเริ่มครับยกมือกันพึบครับนี่ จะเริ่มว่า อ้าว อ๋อได้โฮมเวิร์กเขาบอกว่าให้เราเปรียบเทียบถูกไหมคะโฮมเวิร์กเดี๋ยวกลับไปดูโฮมเวิร์กโน้ตก็คือให้เราหารายการคุณสมบัติหารายการคุณสมบัติก็หาเจอแล้วนะคะนะปราศจากทิฏฐิเป็นสามีของภรรยาคนเดียวอ่านหมดเลยนะ Okay, just one by one. ทีละอย่างครับ ปราศจากทิฏฐิ Okay, so that's number 1. นั่นดึงแล้วใช่ไหมครับ Must be above reproach. นะครับก็คือไม่มีใครติด Right. Now here's the thing. We're talking about who? We're เรา not ต้อง talking คุย about กำลังกับ ผู้ปกครองที่จัด we're not talking about a Christian. เราไม่ได้พูดถึงคริสเตียนนะครับ We're not talking about Christians in the church. We're talking ที่เรา about ไม่ได้พูดถึงคริสเตียนในคริสตจักร an elder. เรากำลังพูดถึงคณะผู้ปกครอง An elder. Okay, it's very important to remember. นั่นเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้ Okay, now just to clarify, อยากให้ชัดเจนนะครับ in our church, ในคริสตจักรของเรา we don't distinguish between elder and pastor. Hmm? In our church, ในคริสตจักรของเรา okay, a pastor ศิษยาภิบาล may not be an elder, อาจจะไม่เป็นผู้อาวุโส but an elder is a pastor. แต่ผู้อาวุโสต้องเป็นศิษยาภิบาล Does that make sense? เข้าใจนะครับศิษยาภิบาลอาจจะไม่ใช่ผู้อาวุโสเสมอไป แต่ผู้อาวุโสจำเป็นจะต้องเป็นศิษยาภิบาล So let's say ในพันธกิจเรานะค let's รับ say let's say Ake and I are in this church. ยกตัวอย่างพี่แลนกับผมอยู่ในคริสตจักร Let's say both of us are pastors. ทั้งคู่เป็นศิษยาภิบาล We've been ordained. เราได้รับการแต่งตั้งมา He may be an elder. เขาอาจจะเป็นเอลเดอร์ผู้ปกครอง I may not be. เขาอาจจะไม่เป็นผู้ปกครอง Right? But someone else แต่อีกคนหนึ่ง is not a pastor. ไม่ใช่ศิษยาภิบาล He can't be an elder. เขาไม่สามารถเป็นเอลเดอร์ได้ผู้ปกครองได้ So we use elder and pastor same qualifications. นะสำหรับเราแล้วศิษยาภิบาลและผู้ปกครองเป็นคุณสมบัติเดียวกัน They have same qualifications. และเป็นคุณสมบัติเดียวกันเลย Only a pastor can be an elder. มีเพียงแค่พูดง่ายๆมีเพียงแค่ศิษยาภิบาลเท่านั้นถึงสามารถเป็นคณะผู้ปกครองได้ In GGW. ใน GGWO นะครับ
So ที่บัลติมอร์คนที่เป็นศิษยาภิบาลเท่านั้นถึงสามารถอยู่ในคณะผู้ปกครอง we're ได้ not speaking for other churches. นั้นเราไม่ได้พูดถึงภารกิจอื่นนะครับ Other churches may call other people elders. That's คณะ fine. อื่นภารกิจอื่นอาจจะเรียกว่าให้ใครก็ได้เป็นคณะผู้ปกครองก็แล้วแต่เขาไป We don't judge them. แต่เราไม่ไปตัดสินอะไรเขา Okay, we believe that แต่เราเชื่อว่า we practice that นะแล้วเราก็ทำให้มันเป็นจริง that ฝึกฝนมันขึ้นมา that elders have to be ordained ว่า pastors. ตัวคณะผู้ปกครองนั้นจำเป็นจะต้องเป็นศิษยาภิบาลที่ได้รับการแต่งตั้งเท่านั้น So every elder in Baltimore is a pastor. เพราะฉะนั้นผู้ปกครองทุกคนที่อยู่ในบัลติมอร์คริสตจักรแม่เป็นศิษยาภิบาลทุกคนเลย Okay, wait. Okay, นะครับ so the first point ประเด็นแรกก็คือ about reproach. นะเกี่ยวกับเรื่องของไม่มีใครติได้ Number 2. อย่างที่สองครับ เป็นสามีภรรยาคนเดียว Okay, husband of one wife. นะครับเป็นสามีของหญิงคนเดียว Obviously, this means one wife and like if a pastor's wife dies, นะถ้าภรรยาศิษยาภิบาลตายไป right, and he marries another และไป woman, แต่งงานกับอีกคนหนึ่ง of course, it doesn't mean he's disqualified, นั่นไม่ได้หมายความว่าเขานั้นขัดคุณสมบัตินะ right? Because he's still the husband of one wife. เขายังคงเป็นสามีของหญิงคนเดียวอยู่ Right? It doesn't mean that he's disqualified from being a นะ pastor. ครับไม่ใช่ว่าขาดคุณสมบัติ Okay, so husband of one wife. นะสามีของหญิงคนเดียว Next, ต่อไปครับ รู้จักประมาณตน very important, temperate, right? นะประมาณตน Right. Next, ต่อไป okay, มีสติ มีสติสัมปชัญญะครับ1ทิโมธีบทที่3ข้อที่2นะ maybe your version says prudent, yeah, มีสติ right, good. เป็นคนที่มีความรู้ดี And แล้วมี next, ต่อไป มีอัธยาศัยดีต้อนรับแขก right? It's amazing, isn't it? นะเป็นอะไรที่อั Hospitable. ศจรรย์นะ Like it's amazing. You gotta treat people well. ต้องมีเป็นอัธยาศัยดี Next, ต่อไปครับ เหมาะจะเป็นอาจารย์ด้วย yeah, able to teach. นะเหมาะที่จะเป็นครูเป็นอาจารย์ He should be able to teach. นะพร้อมที่สามารถที่จะสอนได้ Why are we even calling people pastors? They can't teach. นะเราไม่สามารถเรียกศิษยาภิบาลที่ไม่สามารถสอนได้คนที่ไม่สามารถสอนไม่สามารถเป็นศิษยาภิบาลได้ Hey, if I need somebody to organize the church, I can get somebody to organize the church. You don't have to be a pastor to organize the church, but if you want to be a pastor, you have to be able to teach. คือถ้าอยากจะเป็นคนบริหารก็เอาใครมาบริหารคริสตจักรก็ได้ครับ แต่ว่าคนที่จะเป็นศิษยาภิบาลต้องสามารถที่จะสอนได้ And how does a person learn to be a teacher? และคนหนึ่งคนสามารถเรียนเป็นครูได้อย่างไร เป็นคนสอนได้อย่างไร A person has to be a student คนนั้น first, ต้องเป็นนักเรียนก่อน right? It's simple. ง่ายมากเลย So if a man doesn't study, if a man is not a student first, ถ้าคนหนึ่งคนไม่เป็นนักเรียนไม่หนึ่งคนไม่นั่งลงศึกษาพระคัมภีร์ก่อ how น can he be a teacher? เขาก็จะไม่สามารถสอนได้ So, okay, verse 3. ข้อที่3ครับ ไม่ดื่มสุรามึนเมา Right? Not addicted to wine or ไม่ดื่มเหล้า okay, not gentle, เป็นคนสุภาพ ไม่เป็นคนรักเงิน It's very ไม่เป็นคนเห็นแก่เงิน ดูแลจัดการครอบครัวได้ดี right. อบรมบุตรหลาน Family, ครอบครัว household, บ้าน and children. และเด็ก Right? ๆ ลูก Both, right? That's that. Your wife, the wife is included there. นะภรรยาก็รวมไปในนั้นด้วย Household, wife is there, right? Take care of family, ใช่ครับดูแลครอบครัว right? Family ดูแลครอบครัว and children. และลูก And that's one point where Paul explains it more. ๆนะนั่นคือ Verse หนึ่ง 5 ประเด็นที่เปาโลนั้นอธิบายมากขึ้นในข้อที่ You look at what he says in verse 5. 5ดูข้อที่5ครับ Right? Very simple. If he doesn't know how to take care of his house, คือ how ถ้า is he ไม่ going สา to มารถ take care ดู of แล the church? ครอบครัวตัวเองได้เขาจะดูแลคริสตจักรได้ยังไง That's very important. นั่นเป็นอะไรที่สำคัญอย่าง So มาก that's like a very important qualification. นั่นเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่สำคัญอย่างมาก Verse 6. ข้อที่6ครับ Not a new convert. อย่าให้เป็นผู้กลับใจใหม่ Cannot be a new convert. ยังไม่สามารถเป็นคนที่กลับใจใหม่ๆได้ Just that's you can't like, we have to be careful. เราต้องเป็นระมัดระวัง Okay, and he gives again an example. จากนั้นก็ตัวอย่างก็มี And then verse 7. ในข้อที่ Because look at verse 6. 7ข้อที่ Wine
why should he not be a new convert? Because the new convert is going to have a lot of pride in him. He has to be humble first, humbled by God first. ทำไมถึงไม่เป็นผู้เชื่อใหม่เพราะผู้เชื่อใหม่อาจจะเย่อหยิ่งได้เขาจำเป็นจะต้องได้รับการถ่อมใจจากพระเจ้าก่อน Right? Okay, so that's very important. And number 7, have a good reputation outside the church also. นะข้อที่ 7นั้นก็เป็นการย้ำเตือนด้วยเช่นเดียวกัน And verses 6 and 7, you see very clearly that Paul is talking about a man who can handle spiritual warfare. นะข้อที่ 6 ข้อที่ 7นั้นเปาโลกำลังพูดถึงคนที่ไม่สามารถจัดการกับสงครามในฝ่ายวิญญาณได้ No, an elder is somebody who should be able to handle spiritual warfare because the devil is going to attack him a lot. ผู้อาวุโสนั้นจำเป็นจะต้องเป็นคนที่สามารถจัดการหรือว่ารับมือกับสงครามในฝ่ายวิญญาณได้ครับ Okay, so that's what you see in verses 6 and 7. นั่นคือสิ่งที่เราเห็นในข้อที่ 6 และข้อที่ The devil is very active. นะมารมันก็กระตือรือร้นที่จะทำงานของมัน So you see a list of qualifications. นะเห็นคุณสมบัติมากมาย And what do you see in a lot of Christianity that around us? แล้วคุณเห็นอะไรมั่งในคริสเตียนในทุกวันนี้ที่อยู่รอบๆเรา You're a pastor, good. เป็นศิษยาภิบาลดี Why are you how did you become a pastor? แล้วคุณเป็นศิษยาภิบาลได้อย่างไร Oh, I just went and did a degree for 1 year. ก็ไปเรียนสัก1 ปีแล้วก็ได้มาแล้วคุณสมบัติ Okay, interesting. นะเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก Soต้องเป็นคนที่สามารถเอางี้ประโยคที่ 7นะคะต้องเป็นคนที่ไม่สามารถจัดการรับมือในฝ่ายวิญญาณได้หรอกคุณต้องรับมือได้ต้องรับมือได้ แปลว่ารับมือ หมายถึงว่าในเนี้ยให้ระมัดระวังคนที่ไม่สามารถรับมือไม่ใช่คนนี้คือคนที่สามารถรับมือกับสงครามในฝ่ายใหญ่เขาต้องสามารถที่จะรับมือสงครามในฝ่ายใหญ่ได้ทั้ง6ทั้ง7ครับต้องรับมือได้เนอะใช่ครับ Like he says, don't choose a young person because Satan will take him. So obviously that's why an elder is somebody who's mature to handle spiritual warfare. ก็คือที่บอกที่นี่เปาโลบอกว่าอย่าแต่งตั้งผู้เชื่อใหม่ๆให้เป็นผู้อาวุโสเพราะผู้เชื่อใหม่นั้นสามารถจะถูกโจมตีจากมารได้ง่ายมากเปาโลพูดถึงคนอย่าไปแต่งตั้งคนที่ไม่สามารถจัดการรับมือที่เขาเข้าใจถูกต้องครับก็อย่าไปแต่งตั้งคนเหล่านั้นที่ไม่สามารถรับมือได้ในทางตรงกันข้ามคนที่รับมือสายวิญญาณได้คือคนที่สามารถเป็นผู้อาวุโสได้นั่นเอง So what do we see in Christianity around? แล้วทุกวันนี้เราเห็นอะไรบ้างในคริสเตียนทุกวันนี้ Oh, you're a pastor. Why? คุณเป็นศิษยาภิบาลทำไมWhy do 1 year course? ไปเรียนมา1 ปี Oh, nobody in the church was willing to preach, so I started preaching. ไม่มีใครเทศนาก็เลยเริ่มต้นเทศนากันเองAnd we said, like, okay, แล้วเราก็บอกว่า great, preach, but ดีเทศนาดี the Bible is clear แต่พระคัมภีร์พูดไว้อย่างชัดเจน of what a pastor should look like นะว่าศิษยาภิบาลควรจะเป็นเช่นไร What is an elder supposed to look นะ like ผู้อาวุโสนั้นควรจะเป็นอย่างไร It's very clear in Titus 1 in 1 Timothy 3 and Titus นะในพระธรรม1ทิโมธีบทที่3และทิตัสบทที่1ก็พูดไว้อย่างชัดเจน We saw it today และเราก็เห็นในวันนี้ We don't have time for Titus but it's similar and you can see นะที่ทิตัสมันก็เหมือนกันนะครับเราไม่มีเวลาที่จะไปดูมัน So when we say pastor เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่เราพูดคำว่าศิษยาภิบาล we are saying a person a man คือคนที่a man ผู้ชายที่who God has worked these things into ที่พระเจ้านั้นทรงทำงานเหล่านี้ให้เกิดขึ้นในชีวิตเขา That's what we mean นั่นคือความหมายของเรา Obviously no one is born a pastor แน่นอนไม่มีใครเกิดมามีคุณสมบัติอย่างนี้แล้วกลายเป็นศิษยาภิบาล We all fall short of the glory of God เราขาดเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าทุกคน So but what we're saying is แต่สิ่งที่เราบอกก็คือ if God wants a man to be a pastor ถ้าพระเจ้าต้องการให้คน1 คนเป็นศิษยาภิบาล then God would work in him these พระ characteristics เจ้าก็จะทำให้คุณสมบัติเหล่านี้เกิดขึ้นในชีวิตเขา as that man is walking ในขณะที่คนนั้นเดินกับพระเจ้าต่อไป Okay, so that's very important นะครับเป็นอะไรที่สำคัญมาก Now we have this list เรามีลิสต์รายการเหล่านี้ now remember so we're going to make a few points that are very เดี๋ยวเรา important จะพูดถึงประเด็นนี้ที่มันสำคัญมาก Point number 1ๆประเด็นที่these lists are found in letters from a leader to a leader นะจดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายที่มีจากผู้นำไปหาผู้นำใช่ไหม
Paul is writing to Timothy. Paul is writing to Titus. He's writing to leaders. พูดง่ายๆจดหมายเหล่านี้นะครับจากผู้นำถึงผู้นำเปาโลเขียนถึงทิโมธีเปาโลเขียนถึงทิตัส So my point is, ประเด็นของผมก็คือ this list จดลิสต์รายการเหล่านี้ is not for the church to sit and look at the pastor and check if the pastor is fulfilling this list or not. ลิสต์รายการอย่างนี้ไม่ได้มีไว้สำหรับสมาชิกในคริสตจักรที่จะต้องมานั่งไปตรวจสอบดูว่าผู้นำในคริสตจักรนั้นมีลิสต์คุณสมบัติครบถ้วนหรือเปล่า Although that may happen, but that's not the real purpose of the list. นะฮะนั่นไม่ใช่คือเป้าหมายที่แท้จริงของลิสต์รายการเหล่านี้ The purpose of the list เป้าหมายของรายการเหล่านี้ก็คือ is for the leadership in the church มีไว้สำหรับผู้นำในคริสตจักร to be careful ที่จำเป็นจะต้องระมัดระวัง of delegating authority to the wrong person. นะมีไว้เพื่อสำหรับผู้นำในคริสตจักรที่จะไม่สืบทอดอำนาจให้กับคนผิด Right? Don't call a person. You love people, but don't call a man pastor until you see these things in his life. นะครับก็คือเรารักผู้คนแต่อย่าเขาเรียกเขาว่าศิษยาภิบาลจนกว่าจะเห็นคุณสมบัติเหล่านี้ในชีวิตเขา That's all. แค่นั้นเอง That's what this is. A leader telling another leader, "Hey, this is what an elder looks like." นะผู้นำกำลังบอกผู้นำว่านี่แหละผู้อาวุโสมีคุณสมบัติอย่างนี้นี่เอง Okay, so that's one thing. That's the context. Okay. นะนั่นคือบริบทเนื้อหาของเรา It's นะ for ครับ the leadership of the church. นะมีไว้สำหรับผู้นำในคริสตจักร And now, so yeah. The second thing is อย่างที่สองก็คือ we're not looking for perfection. เราไม่ได้มองหาความสมบูรณ์แบบ Right? Okay. For example, ยกตัวอย่างเช่น it says the person is hospitable, takes care of guests. ที่นี่บอกว่าคนนี้สามารถรับแขกได้ดี Right? ดูแลแขกดี Right. So we're not saying, เราไม่ได้บอกว่า oh, we have an elder in the church. มีผู้อาวุโสในคริสตจักรนะ He's very sweet to guests. นะเขานั้นดีมากเลยต้อนรับอัธยาศัยดีต้อนรับแขกดีจัง But then suddenly one day he was in a bad mood แต่วันหนึ่งอารมณ์ไม่ดีขึ้นมา and he fell and he didn't take care of them. แล้วก็ไม่ได้ดูแลแขกที่เดินมา Oh, so you are not an elder. อาจจะไม่คุณไม่เป็นเอลเดอร์แล้วคุณไม่เป็นผู้อาวุโสแล้วใช่ไหม We're not looking like that. เราไม่ได้มองอย่างนั้น We're not looking for perfection. เราไม่ได้มองหาความสมบูรณ์แบบ We're looking for consistency. เรามองหาความสม่ำเสมอ Are these things ว่าสิ่งเหล่านี้ there in his life มันอยู่ในชีวิตของเขาไหม on a consistent นะ way? อย่างสม่ำเสมอ Right? Okay. And และ we also realize เราก็ยังตระหนักอีกว่า people grow. ผู้คนนั้นต้องเติบโต So the leaders เพราะฉะนั้นผู้น also grow. ำจำเป็นต้องเติบโตด้วย So maybe the leader is prudent. He's prudent. Verse 2, he's prudent like okay. So, บางผู้นำมีสติสัมปชัญญะ but the leader will grow in that แต่ผู้นำคนนั้นก็เติบโตขึ้น over the years. นะในปีต่อไป Right? So we are also saying งั้นเราบอกว่า we're not looking for perfection. เราไม่ได้มองหาอะไรที่มันสมบูรณ์แบบ Oh, all these characteristics are perfect and he never fails. แม้ว่าคุณสมบัติเหล่านี้นั้นมีอยู่อย่างสมบูรณ์แบบเลยแล้วไม่ได้เคยพลาดเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะ Okay, but แต่ we're saying people grow in it. เราบอกผู้คนนั้นต้องเติบโตขึ้นในรายละเอียดเหล่านี้ Right? So that's important. นะเป็นอะไรที่สำคัญครับ Yeah. Okay. So there's 3 points. This list was given for leaders, นะ3ประเด็นนะลิสต์รายการเหล่านี้มีไว้สำหรับผู้น for leaders to recognize leaders. ำนะผู้นำมีไว้สำหรับผู้นำเพื่อตระหนักได้ถึงตัวผู้นำถัดไป Number 2, อย่างที่สอง we're not looking at it as a list of perfection. เราไม่ได้มองหาว่าลิสต์รายการนี้มันมีอย่างสมบูรณ์แบบนะไม่ใช่ And number และ 3, อย่างที่สาม the leaders also grow. ผู้นำก็ต้องเติบโตด้วยเช่นเดียวกัน So they grow in these areas. นะรายละเอียดเหล่านี้แต่ละคนก็ต้องเติบโตขึ้นมา Okay. Any questions about this? Because we're going to move on to มี the third คำ part ถาม of the อะไร class. อีกไหมครับเดี๋ยวจะไปส่วนที่3ของชั้นเรียนนี้แล้ว We're just saying that, maybe there's a leader บางทีอาจจะมีผู้น that is maybe not mature ำที่ไม่เติบโต in an area, ในแอเรียเหล่านี้ but it's there, แต่มันก็ต้องมีอยู่ but he's not mature แต่ yet, มันยังไม่เติบโตเขามีอยู่แต่ว่าตัวนั้นรายละเอียดตรงนั้นมันไม่โตขึ้น but it's there. แต่มันยังมีอยู่แล้ว He's going to grow in it. เพราะฉะนั้นเมื่อมีอยู่แล้วเขาก็ต้องเติบโตขึ้นไปเรื่อย But you can see it. ๆแต่เราก็สามารถเห็นได้นะครับ
Good. Any questions? มีคำถามอะไรไหมครับ อะไรนะครับ1 2 3ที่เป็นข้อใช่ไหมหัวข้อของมันใช่ไหมครับ อะไร คุณสมบัติของผู้ปกครองครับ Okay. นะครับ Do you want? Can we move on then? ไปต่อไหมครับ Okay. Good. Third part of the class ส่วนที่3ของชั้นเรียนครับ is คือ is discuss, and really this is discussion by the นะจริงๆแล้วนี่คือการ discuss ก็คือการพูดคุย Okay, so that we're going to discuss เดี๋ยวเราต้องคุยกัน and understand แล้วมาเข้าใจกัน our constitution. ธรรมนูญของเรา Okay, so the last month and a half เพราะฉะนั้นในเดือนกว่าที่ผ่านมา I've been communicating with นะเขาพี่แรมได้พัสแลนได้สื่อสาร Pastor Taggart, กับพัสเตอ Pastor ร์เท Walsh, กาดแล้วก็พัสเตอร์วอล back and forth ไปพูดมา and finalize และสุดท้าย our own constitution. ก็คุยไปคุยมาก็ได้ตัวนี้รัฐธรรมนูญที่จะกลับมา We will sign it เดี๋ยวเราจะเซ็นมัน this October at our ในเดือน conference. ตุลานี้เราจะทำการเซ็นเอกสารฉบับนี้ So, and what I'm going to do is และที่จะทำก็คือ I'm going to give you the headings. There are 6 headings here. มันมี6หัวข้อนะครับเดี๋ยวให้ไปทั้ง6หัวข้อเขียนไปก่อน You can write it down in Thai. ในเขียนเป็นภาษาไทยนะครับ6หัว ที่ ข้อ 3ได้เลยคือธรรมนูญ เขียนว่าธรรมนูญคิดจั This ก is not going to be translated into ผ Thai มจะไม่แปลนะครับ มันจะเป็นอังกฤษอย่างนี้ต่อไป because the ones who are signing it เพราะ don't คน understand ที่ Thai. เซ็นนะครับเขาไม่เข้าใจภาษาไทยหรอก So I can't sign. ก็ยังคือเขาไม่สามารถเซ็นเอกสารที่แปลที่ไม่เข้าใจได้เพราะฉะนั้นต้องให้เขาเข้าใจเขาถึงเซ็นได้ So document will be in English. เอกสารฉบับนี้ก็ยังคงเป็นภาษาอังกฤษต่อไป Some of you can read, but anybody can ถ้า talk and understand it clearly. ก็คือเดี๋ยวมาคุยกันเพื่อจะให้เข้าใจแล้วกัน ไม่เข้าใจตรงไหนก็มาให้อ่านให้ฟังแปลให้ฟังก็ได้ Okay. นะครับ Okay. Heading number 1. หัวข้อที่1ครับ Article 1 is just name and location. นะชื่อและสถานที่ตั้ง ชื่อและสถานที่ตั้งหัวข้อที่1นะครับ ชื่อและสถานที่ตั้ง Okay. Because of Ruth's comment in the class. เพราะเนื่องจากคำคอมเมนต์ของรูทนะครับเมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา We asked her, what is the name of our รูท church? บอกว่าพันธกิจเราชื่ออะไรนะกิจจักรเราชื่ออะไรนะ And she said, รูทบอกว่า Baltimore. บ้านพระคุณบันติมอร์ I realized. เราก็เลยตระหนัก I ได้ said, ว่า of course Ruth thinks that. ก็รูทมันก็คิดถูก Because it's, ก็คิดถูก so I said, what we should do is เพ we ราะฉะนั้ should นสิ่ง have ที่เราควรจะทำก็คือเราก็ควรจะ in English. ในภาษาอังกฤษ In English we should be called Greater Grace World Outreach Mahachai. เพราะฉะนั้นเราควรจะเต็มชื่อในเมื่อเขาให้เต็มชื่อเราก็ไม่ควรจะตัดใช่ไหมครับ Get the Gate World Outreach มหาชัยนั่นคือชื่อเต็มเราในภาษาอังกฤษครับ But in Thai แต่ในภาษาไทย it will be called Ban Prakun Mahachai. แต่เรียกว่าบ้านพระคุณนะครับเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษก็คือ Get the Gate World Outreach มหาชัยภาษาไทยก็คือบ้านพระคุณมหาชัย Okay, so when we make our new signboard, เพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่เราทำป้ายใหม่ของเรา okay, these things will ไม่ change. ใช่ว่า Get the Gate มหาชัยแล้วแต่ต้องเป็น Get the Gate World Outreach มหาชัย Okay, so that would be our name. นะครับก็เป็นเขียนว่า GGWO มหาชัยก็ได้ So basically, it says that that's the name, and it says that the addresses will be determined by the local leadership. นะครับแล้วก็ที่อยู่นะครับก็จะถูกระบุนะครับจากผู้นำคริสตจักรท้องถิ่น Okay, so ผู้นำของคริสตจักรนั่นเอง that's where the authority lies with the local leadership. นะเพราะผู้ง่ายก็คือผู้นำของคริสตจักรท้องถิ่นจะเป็นคนที่กำหนดสถานที่ตั้งของคริสตจักร Okay. นะครับ Article 2, หัวข้อที่2ครับ mission statement. อุดมการณ์พันธกิจครับ
And it's very similar to what you guys wrote. นะอุดมการณ์พันธกิจก็มันคล้ายคลึงกับสิ่งที่เราได้เขียนไปแล้วนั่นแหละครับ It's almost the same now. นะคล้ายๆกัน The only thing I think is added is to stay submitted to Greater Grace World Outreach นะ Board. สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือการอยู่ภายใต้หรือยอมจำนนอยู่ภายใต้Greater Grace World Outreach Baltimore หรือว่าคริสตจักรแม่นั่นเอง That's I think the only thing added. นั่นคือสิ่งที่มันเพิ่มขึ้นมา Remember you guys had the 5 things. จำได้ใช่ไหมมันมี5หัวข้อนะครับในอุดมการณ์ I think that was the only thing added. นั่นคือสิ่งที่เพิ่มขึ้นมา Okay. Article 3. หัวข้อที่3ครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาคือจำนวนอยู่ภายใต้คริสตจักรแม่ ยอมจำนนอยู่ภายใต้คริสตจักรแม่ Greater Grace World Outreach Baltimore. คริสตจักรแม่นั่นหมายถึง Greater Grace World Outreach Baltimore นะครับ GGWO Baltimore นั่นคือ Actually, when we say GGWO, it means Baltimore. นะเวลาที่เราบอก GGWO คริสตจักรแม่คือ Baltimore Home base. นะครับนั่นคือโฮมเบสเราคริสตจักรแม่ของเรา Okay. Article 3. หัวข้อที่3ครับ Our goals and objectives. เป้าหมายและอะไรวัตถุประสงค์นะเป้าหมายและวัตถุประสงค์ครับผม This is nothing much. It's just explaining the mission, how we are going to do our mission. นะเป้าหมายและวัตถุประสงค์นั้นมีไว้สำหรับอธิบายอุดมการณ์ภารกิจว่ามันจะให้มันเกิดเป็นรูปแบบไหนก็แค่นั้นเอง So basically, point number 1 is นะยกตัวอย่างประเด็นที่1ก็คือ seeking the lost. นะมองหาผู้ที่หลงหาย Bible training and all of that. Bible training. Number 2, ฝึกฝนโรงเรียนพระคัมภีร์อะไรอย่างนี้ provide opportunity for people in the church to be involved in worldwide mission. นะจัดเตรียมผู้คนในคริสตจักรให้มีส่วนร่วมในการทำภารกิจ Okay, so อะไรแบบนั้น okay, good. So that's not now. Article 4 หัวข้อที่4ครับ is the big one, หัวข้อที่4เป็นหัวข้อที่ใหญ่ที่สุด and this is where we're going to start our discussion. เดี๋ยวเราจะคุยกันในหัวข้อที่4นี่แหละครับ Church government. การปกครองคริสตจักรครับ Okay. การปกครองของคริสตจักรหัวข้อที่4การปกครองของคริสตจักรครับ Okay. Here, this is how I described it. นี่คือวิธีที่อธิบายนะครับ Our goal. เป้าหมายของเรา Okay, this is very important. นั่นคือสิ่งที่สำคัญนะครับ Our goal เป้าหมายของเรา is to be self-governed with a board of a minimum of 3 elders. เป้าหมายของเรานะครับคือการปกครองตัวเอง โดยมีคณะผู้ปกครองอย่างน้อย3คน That's our goal. นั่นคือเป้าหมายของเราคืออยู่ในระบบการปกครองตัวเองให้ได้ โดยมีคณะผู้ปกครองอย่างน้อย3คน Who is an elder? ใครคือคณะผู้ปกครองใครคือผู้ปกครองใครคือเอลเดอร์ของเราครับ What did we say? เราบอกว่าไงนะใน GGWO ต้องเป็นยังไง No. Sorry. Yeah. If we're going to have an elder here, who's that? Who ถ้า is that? ที่นี่คิดจากบ้านพระคุณมหาชัยจำเป็นจะต้องมีคณะผู้ปกครองใครสามารถเป็นคณะผู้ปกครองได้ครับ Any ordained pastor ศิษยาภิบาลที่ได้รับการแต่งตั้งเท่านั้น from GGW. จาก GGWO นะ Right? Okay. Good. So that's what we said. So, นั่นคือสิ่งที่เราบอก so our vision, เพราะฉะนั้นนิมิตของเรา right? Yeah. Our 2 คนเลยเหรอ yeah, exactly. ใช่ Yeah. แม่แป๊วกำลังเข้าถูกแล้วถูกต้องครับต้อง3 คน 3 ถูกต้อง is ครับ balanced. 2 ถูก kind. ต้องครับแม่แป๊ว Two เดี๋ยวดูกัน 2 คนมาจากสายข้างบนไง No. โอ้ย It has to be from here. ต้องมาจากที่นี่อย่างที่ลืมนะครับนิมิตของเราในอนาคตต้องเป็นอย่าง You cannot have a board of elders when an elder is somewhere else. นะครับ The ก็คือ elder has to be here. เอลเดอร์คณะผู้ปกครองจำเป็นจะต้องมาจากที่นี่แหละครับมหาชัยนี่แหละครับ That's why I said this is our vision. เพราะฉะนั้นเราถึงได้บอกนั่นคืออนาคตของเรา มันคืออนาคตอยู่ครับ Yeah. ไม่ใช่ฝันแต่ มันเป็นความเชื่อ We're going in that เป้า direction. หมายเราบอกถึงเป้าหมายวัตถุประสงค์ความหวังใจ We're going in that อยา direction. กให้เป็นเช่นนั้นและเรากำลังเดินในทิศทางนั้น Okay. So we want to have a board of elders, เราอยากจะมีคณะผู้ปกครอง 3 pastors, ที่มีศิษยาภิบาล3 คนด้วยกัน and they have. Okay. So เจอเลยนะคะเป้าหมายเราคือปกครองตัวเองและอะไรนะ ปกครองตัวเองโดยมีคณะผู้ปกครองอย่างน้อย
3 คน ก็คือศิลปิน ถูกต้องครับ ต่อไป2 คนก็คือในอนาคต สมมติว่าและอันไม่อยู่ใช่ไหม ครับ สมมตินะและอันไม่อยู่ใช่ไหมเอกถูกแต่งตั้งเป็นศิษยาภิบาลนั่นคือ1 คนถูกไหม ครับ อ๋อแล้วเราต้องการขยาย ถ้ามันยังอยู่รวมตัวกัน ในที่เดียวกัน พูดอย่างนี้ No, he means หมายถึงกระจายโอ้ยังไม่ he means is if we have 3 pastors here, ก็คือถ้าศิษยาภิบาลถึง3 คนอยู่ในคริสตจักรเดียวกัน why wouldn't we just send one คือ pastor สำหรับพวก to? เราแล้วถ้ามี3 คนนั่นไม่ต้องมาอยู่ออกันก็ส่งไปยังจังหวัดอื่น That's what he means. He นั่น doesn't คือ mean ความหมาย like ของผม but แต่ if we have 3 churches, like say แต่ ถ้าเรา one มีคริส in ตจักร Mahachai, 3ถ้ามหาชัย one in เพ Pechbury, ชรบุรี and another one in Katumbak, อีกที่กระทุ่มแบนอะไรอย่างเงี้ย the 3 pastors can Hay still 3 คน function as elders. สามารถทำงานเป็นเอลเดอร์ได้ Can be. ใช่ไหมครับสามารถทำงานเป็นเอลเดอร์ได้แต่ในความคิดของผมคือ ถ้าเรามีศิษยาภิบาล3 คนในที่เดียวกันทำไมเราไม่ปักเขาไว้ที่อื่นเราจะเก็บไว้ทำไม ไม่ได้หมายถึงนี้หมายถึงที่พาสเตอร์และอัน ใช่เราหมายถึงอย่างนั้น Yeah, ใช่ yeah. ครับ So this is our vision. นั่นคือนิมิตของเรานะครับ Now we don't have that right now. เพราะฉะนั้นคำถามคือตอนนี้เรามีไหมคำตอบคือเราไม่มีกัน We don't. So what are we going to do แล้ว now? เราจะทำยังไงให้มันมีนะครับ สร้างไง No. ไม่ใช่ Yes, yes. ใช่มันสร้างกัน But ทุกวัน until we have แต่ that, จนกว่าเราจะทำยังไงปล่อยให้มันไม่มีคณะปกครองเหรอ we have to have something in place now. เราก็ So ต้องมีใคร now, so yeah, I'm going to give you the. So here's มี I'm คณะผู้ปกครองแล้ว going to give you the structure, เดี๋ยวให้โครงสร้างการปกครอง and ครับ we'll just wait for. เดี๋ยวรอรุด Wait because it's ไม่กดดันรุด พูดแอนงงไปเลย เอ้า and เข้าใจใช่ไหมครับเอลเดอร์ต้องเป็นศิษยาภิบาลเท่านั้น และตอนนี้เรายังไม่มีจะทำยังไง ก็สร้างไงไม่มีก็สร้าง หรือว่าไม่พูดถึงตอนนี้เราไม่พูดถึงว่าคืออย่างนี้เรากำลังพูดถึงว่าสิ่งที่ไม่มีและจะทำให้มีในอนาคตก็คือสร้างขึ้นมา แต่เมื่อตอนนี้ไม่มีเราจะบริหารจัดการอย่างไร exactly. โอเคได้เข้าใจติดไม่ครบติด ได้โอเคได้ บริหารจัดการ จัดการ สตาฟขับเคลื่อนอยู่นี่ไงศิษยาภิบาล ใช่ไหม That's a part. นั่นคือส่วนหนึ่ง แค่ส่วนหนึ่งห้อยอยู่ นั่นคือส่วนหนึ่งนั่นคือส่วนหนึ่ง ก็ยังไงก็ไม่มีเข้าเนี่ยลิงก์มาจากข้างบน1 ท่าน 2 ท่าน ถูกต้อง ท่านดูแลอยู่ก็ลิงก์มาจากท่านอะไรอัน1 ท่านวอล1 ถูกแล้ว ก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ขับเคลื่อนคือคุณก็รับข้อมูลมาปุ๊บสตาฟประชุมปุ๊บก็ขับเคลื่อนคือเรียกคำว่าคณะผู้ปกครอง เขาต้องเรียกอะไรภาษาไทยพี่ เพราะว่าเรียกอย่างนั้นแหละแต่ไปไม่ถึงเนี่ย เหมือนกัน ก็เลยติดกันอยู่ตรงนี้ สำหรับผมก็เหมือนกันเป็นภาษาคือสำหรับผมพอใช้คำภาษาอังกฤษผมเข้าใจด้วยอัตโนมัตินะว่าเอลเดอร์มันหมายความว่าไงแต่พอแปลเป็นไทยสำหรับผมไม่ make sense เท่าไหร่ไงมันไปไม่ถึง We have to redefine the จริงๆพี่ใช้คำว่าเอลเดอร์ในสมองพี่แล้วพี่จะได้ภาพที่ชัดเจนขึ้น ก็คณะผู้ปกครองแล้วติด แล้วเวลาที่ผมเป็นคณะปกครองมั่งคณะผู้อาวุโสมั่งผมก็งงเพราะเอลเดอร์คือผู้อาวุโสนะมันไม่ปกครองนะเอลเดอร์ตัวภาษาอังกฤษมันคือคณะผู้อาวุโสนะผู้อาวุโสนะเอลเดอร์เพราะแต่ภาษาไทยแปลปกครอง ไม่บริหารจัดการแล้วดิ ก็งง No, elders don't. ไม่บริหารจัดการแล้วแค่แบบใช้สมองเดียวเลย ใช่ก็คือต้องใช้คำว่าเอลเดอร์พี่จะได้เห็นภาพชัดมากกว่าไม่ต้องแปลแล้วแปลเอลเดอร์นี่แหละแล้วเราก็จำเอลเดอร์ไปเลยละกันว่าเอลเดอร์คืออะไรทำหน้าที่อะไรงดงามเลยนะใช้เอลเดอร์ดีกว่านะใช้เอลเดอร์ดีกว่า Doesn't have to be like really old. ก็คือไม่ต้องแก่ But I think in Baltimore there's a limit though. แล้วจริงๆแล้วบัลติมอร์มีลิมิตของอายุด้วยนะ Like minimum. มินิมัมว่าอายุต่ำสุดเท่าไหร่ต่ำกว่านั้นไม่ได้เป็นออเดอร์ไม่ได้ด้วยใช่ Okay, good. So now until we reach that place, จนกว่าเราจะถึงจุดที่เรามีคณะผู้ปกครองที่เป็นศิษยาภิบาลจากของเรา here is what is going to happen here. สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับของเราเป็นจะเป็นอย่างนี้ครับ So maybe you want to write this long sentence down. เขียนไปนะครับ The activities of the church กิจกรรมของกิจกรรมหมายถึงว่าทุกๆกิจกรรมของกิจจักร will be จะ
Okay, the activities of the church นะทุกๆกิจกรรมของคริสตจักรนั้น will be carried out จะถูกดูแล by a pastor โดยศิษยาภิบาล along with เอาให้หมดเลย with an appointed staff. นะครับทุกๆกิจกรรมของคริสตจักรนั้นจะถูกดูแลโดยศิษยาภิบาลควบคู่ไปกับสตาฟที่ได้รับการแต่งตั้งทุกๆกิจกรรมของคริสตจักรนั้นจะถูกดูแลจัดการโดยศิษยาภิบาลควบคู่ไปกับคณะสตาฟหรือคณะทีมงานที่ได้รับการแต่งตั้ง Accountable to กล่าวรายงานกับ advisory board. คณะที่ปรึกษานะครับทุกๆกิจกรรมของคริสตจักรนั้นจะถูกดูแลควบคุมโดยศิษยาภิบาลควบคู่ไปกับทีมงานนะครับที่ได้รับการแต่งตั้งทั้งหมดต้องกล่าวรายงานต่อคณะที่ปรึกษา Okay, so that order is very เพราะฉะ important. นั้นตัวลำดับโครงสร้างมันสำคัญนะครับ The advisory board is not running the church. พูดง่ายๆคณะที่ปรึกษาจะไม่บริหารจัดการคริสตจักร The pastor and the staff are. คณะทีมงานบริหารคริสตจักรคือศิษยาภิบาลและสตาฟนะครับ And the staff are, the important word is appointed. และสตาฟสำคัญคำศัพท์สำคัญของสตาฟคือสตาฟที่ได้รับการแต่งตั้ง นั่นคือคนที่ได้รับการ There's สิทธิ์ใน no การบริหาร voting there. นะ There's no vote there. เพราะฉะนั้นมันไม่มีระบบโหวต We're not there yet. นะเราไม่ถึงระบบนั้นนะฮะ That will come in the future. นะในอนาคตมันอาจจะเกิด But ขึ้น right now it's appointed. แต่ตอนนี้สตาฟที่ได้รับการบริหารที่หน้าที่ในการดูแลจัดการคือสตาฟที่ได้รับการแต่งตั้ง So now, okay. So now the next thing we do is here's your advisory board. นะเดี๋ยวจะบอกรายชื่อคณะที่ปรึกษาให้ So you have an advisory board. ตอนนี้คุณมีคณะที่ปรึกษาอยู่ So you can draw your diagram. เดี๋ยวเขียน Advisory ได board, อะแกรมมาแล้วกันนะเขียนช่องมาเลยเป็นคณะที่ปรึกษา pastor, ที่ปรึกษารองลงมาจากคณะที่ปรึกษาคือตัวศิษยาภิบาล and then you got จากนั้น staff, คุณก็มีสตาฟ and then below that is the church. แล้วก็ลงมาอีกก็คือคริสตจักรเพราะฉะนั้นมันมี4ช่องไดอะแกรมลงมาตัวบนสุดคือคณะที่ปรึกษารองมาคือศิษยาภิบาลรองมาคือสตาฟที่ได้รับการแต่งตั้งรองลงมาคือคริสตจักรครับ And we can just turn that around, จากนั้นเราก็หมุนกลับหัวกลับหางครับผม right? And that's our Christian table. นั่นแหละครับคือแผนผังบริหารจัดการของเราศิษยาภิบาล The คริสตจัก church ร is the most important คริส thing, ตจักรคือส่วนที่สำคัญที่สุด and the staff is จาก serving นั้น the รองลง church. มาก็คือสตาฟเป็นส่วนสำคัญมาก The pastor is คริสตจักร serving the สตาฟ staff ศิษ and ยา the ภิบาล church, คนที่รับใช้สตาฟและรับใช้คริสตจักรต่อ and the advisors So are then- serving the pastor, the staff, and the church. คณะ They ที่ปรึ serve. กษาคือคนที่รับใช้ศิษยาภิบาลคนที่รับใช้ทีมงานจากนั้นคนที่รับใช้คริสตจักรครับ Right? So the table. That's how we view it spiritually. นั่นคือมุมมองของเราในฝ่ายวิญญาณนั่นเอง So the advisory board คณะที่ปรึกษานั้น are 3 pastors. มีศิษยาภิบาล3คนนะครับ Okay, Pastor Walsh. คนแรกคือพาสเตอร์ไมเคิลวอลช์ He's on the advisory board. นะ Pastor Walsh. พาสเตอร์วอลช์นั้นอยู่ในคณะที่ปรึกษาของเรา Yeah, Michael Walsh. ไมเคิล two วอลช์คนที่2ครับ Pastor Peter Taggart. พาสเตอร์ปีเตอร์แท็กการ์ดครับ And number 3, และคนที่unfortunately, 3และท้ายที่สุดแล้ว unfortunately, ยังไงก็ตามแต่อะไรก็ตามแต่ bad news. ข่าวดีของคุณข่าวแย่ของคุณ is Pastor Ryan. คือพาสเตอร์ไรอันครับ So you have 3 เพราะฉะนั้น pastors. คุณมีคณะที่ปรึกษา3คนด้วยกันพาสเตอร์วอลส์พาสเตอร์เทเกอร์และพาสเตอร์ไรอันครับ Okay. So in church government we talk about a pastor. So you got the advisory board. ตอนนี้คุณมีคณะที่ปรึกษานะ Egg is functioning in the office of a pastor, although he's not ordained. He has a Egg license to preach. ไปทำงานในส่วนนั้นถึงแม้ว่ายังไม่ได้รับการแต่งตั้งก็ตามแต่มีเขาเรียกอะไร License to preach. ซึ่งตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้ ใบอนุญาตให้เทศนาก็อยู่ในส่วนนั้น That's อยู่ enough. With ซึ่งนั่น that ก็เพีย you งพ can อ do everything. เพราะด้วยใบอนุญาตให้เทศนาจาก GGW ก็เพียงพอแล้ว And then we will talk about the staff. นะเดี๋ยวเราก็มาส่วนของสตาฟกัน Okay, good. Now we're going to talk about so the next. So this is if you look at the bylaws,
ถ้าคุณดูไบลอสนะครับลอง Article 4 is church government. นะครับหัวข้อที่4คือการปกครองคริสตจักรตรงนี้นะ Advisors names. นะเป็นชื่อของคณะที่ปรึกษาอยู่ตรงนี้ Okay, and then we are. It describes the pastor, นะ being ตรง the นี้ leader. อธิบายถึงงานหรือว่าตัวของศิษยาภิบาลหรือตัวผู้นำต้องเป็นยังไงรูปแบบของเขา Okay, หน้าที่ของเขา and at this point, I don't think you need to write so much นะณจุดนี้ก็ไม่ต้องเขียนเยอะแล้วนะครับ because, but here's what it says about the pastor. นี่คือสิ่งที่พูดถึงตัวศิษยาภิบาลครับ Okay, let me just one more thing is อีกหนึ่งอย่างครับ the bylaws are there as a guide. นะตัวรัฐธรรมนูญมีไว้สำหรับชี้นำ It does not tell you how to run the church ไม่ in ได้ every บอก area. นะครับว่าธรรมนูญนั้นไม่ได้มีไว้สำหรับการบอกกับเราว่าเราต้องบริหารคริสตจักรอย่างไรในทุกรายละเอียด Okay, ไม่ใช่คู่มือบริหารคริสตจักรพูดง่าย it helps in some ways. ๆธรรมนูญคริสตจักรไม่ได้เป็นคู่มือในการบริหารคริสตจักรแต่ช่วยเหลือเราในแค่บางพื้นที่เท่านั้น It เอง helps you in some ways, นะครับใช้แค่บางพื้นที่เท่านั้นเอ and ง in times of trouble, ในเมื่อเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นใน it gives us a good structure มันก็ให้โครงสร้างที่ดีให้กับเราได้ต้องทำอย่างนี้ต่อ to ไป give stability to the church. นะครับให้คริสตจักรอยู่ในความมั่นคงต่อไปได้ This is not our Bible, นี่ไม่ใช่พระคัมภีร์ but this is depending on the Bible. นะแต่ที่นี่ออกมาจากพระคัมภีร์ Okay, good. All right.นะครับ. The role of the pastor is to spiritually care for the church. นะเป้าหมายบทบาทของศิษยาภิบาลคือการที่ดูแลในฝ่ายวิญญาณของคริสตจักร Okay, that's his purpose. นั่นคือเป้าหมายวัตถุประสงค์ And in managing things in the church, และดูแลในคริสตจักรด้วย when he's organizing, managing, หมายถึงจัดการในคริสตจักร he does not control directly. ไม่ควบคุมโดยตรง Like, he doesn't control นะ directly. ศิษยาภิบาลไม่มีหน้าที่ในการควบคุมจัดการโดยตรง But บริหารจัดการแต่ไม่ควบคุมโดยตรง มีก่อนหน้านี้ดูแลในฝ่ายวิญญาณดูแลในฝ่ายวิญญาณ but แต่ he has a right แต่มีสิทธิ์ to say no ที่จะพูดปฏิเสธ to any program or project ต่อโปรแกรมหรืองานต่าง that comes up. ๆที่ถูกเสนอออกมา He can say no นะสามารถที่จะปฏิเสธได้ with authorization from the advisory board. ด้วยสิทธิอำนาจที่มาจากคณะที่ปรึกษานะครับ That means he can say no, but he must also the advisors must also say no. พูด Otherwise, he ง่าย can't ถ้า say no. ศิษยาภิบาลปฏิเสธงานนี้นั่นหมายความว่าตัวคณะที่ปรึกษา3คนนั้นก็ต้องปฏิเสธด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนที่จะถูกปฏิเสธออกมา Does that make sense? เข้าใจนะครับ Right. And see, that's why I แล้ว said ศิษยาภิบาลต้องมีการปรึกษา3คนแล้วถึงจะมาตอบก็ไม่ได้ not even puksa. ไม่แม้กระทั่งปรึกษาก็ไม่นะ If they don't allow him, he can't. ก็คือถ้าคณะที่ปรึกษาไม่อนุญาตให้ทำไอ้คนที่อยากจะทำก็ทำไม่ได้เหมือนกัน Right. So not just advising only. ไม่ใช่เพียงแค่บริหารเท่านั้น And หรือว่าแนะนำเท่านั้น his thing. We are using the term advisory board, เราใช้คำว่าคณะที่ปรึกษา but actually แต่เอาก็จริงๆแล้ว they will function as an elder board also เขาก็ in some ways. จะทำงานในรูปแบบของคณะผู้ปกครองด้วยเข้าใจไหม Yeah. เข้าใจ That's นะ how ครับ I ถึงแม้ว่าจะใช้เป็นคณะที่ปรึกษาก็ตาม แต่ไม่ได้เพียงแค่ให้คำปรึกษาเท่านั้น แต่ยังมีระบบการทำงานเหมือนกันกับคณะผู้ปกครองด้วยเช่นเดียวกัน like when Pastor Walsh left, เมื่อเวลาที่อาจารย์วอลทิ้งเมืองไทยไป Pastor Taggart, Pastor Williams, and Pastor Walsh, อาจารย์ที่เกิดอาจารย์วิลเลียมและอาจารย์วอลช์ they are advisors to ทั้ง us, 3 คนเป็นคณะที่ปรึกษาของเรานะ and they were advising. นะเขาให้คำปรึกษาจริงๆกับพัสเตอร์แลน But in this relationship, แต่ในความสัมพันธ์แบบนี้ it's not just advising. ไม่ใช่เพียงแค่ให้คำพูดหรือปรึกษาเท่านั้น They have real authority in the เขามี church, สิทธิอำนาจจริงๆในคริสตจักรเรา and you will see แล้วเราควรจะเห็น how that authority is ว่าสิทธิ shown. อำนาจนั้นเป็นยังไงนะครับ Okay, so the first thing we said เพราะฉะนั้น is, สิ่งแรกที่เราบอกก็คือ so the leader has authority to say no ผู้นำนั้นมีสิทธิในการปฏิเสธ with the agreement of the ด้วย advisory การ board. เห็นด้วยกันกับคณะที่ปรึกษา Okay, now again, อีกครั้งหนึ่ง I hope we never have to deal with that. นะหวังไว้มันไม่ต้องไปถึงจุดนั้น We've never dealt with that in the last 8 years. นะ8 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยถึงจุดนั้น Like, เลย there's never been a time ที่ไม่มีช่วงเวลาหนึ่ง where
the church came up with an idea ที่คิดจากมีไอเดียหนึ่งไอเดีย that was so bad ที่เป็นไอเดียที่แย่มาก I had to say no และที่ผมจำเป็นจะต้องแบบปฏิเสธมันไม่มีเลย it will never happen มันไม่เกิดเลย so that's what I'm saying this is for maybe only for times when there are big problems นะนี่คือช่วงเวลาอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบปัญหาใหญ่ๆเกิดขึ้นแค่นั้นเอง that's what it's so okay นะครับ all right so the leader has the right to review all authorities activities in the church นะผู้นำนั้นจำเป็นจะต้องเขาเรียกอะไร he will oversee all the activities in the เขา church จะมองดูกิจกรรมทั้งหมดในคริสตจักร he has the right นะเขามีสิทธิ์ในการดูแลหมายถึงว่า oversee มองเห็นไม่ใช่ oversee คือการมองดู yeah he has the right to like ask questions คือพูด about ง่ายๆมีสิทธิ์ในการถาม any activity ถามคำถาม in the กิ church จกรรมในคริสตจักร so if the leader has a question about offering he can ask he นะ can ถ้า talk ผู้ about นำมีคำถามเกี่ยวกับเงินถวายทรัพย์ก็สามารถถาม like talk about so any area นะ that is ทุก connected ๆพื้นที่ในคริสตจักรสามารถถามได้ all right now one of the important points is หนึ่ง that ในประเด็นที่สำคัญก็คือ the pastor of the church ศิษยาภิบาลของคริสตจักรนั้น shall be appointed จำเป็นจะต้องได้รับการแต่งตั้ง or removed หรือถอดถอน only by the advisory board จากคณะที่ปรึกษาเท่านั้นศิษยาภิบาลของคริสตจักรจำเป็นจะต้องได้รับการแต่งตั้งหรือถอดถอนจากคณะที่ปรึกษาเท่านั้น okay and there are three categories in which we describe why a pastor could be removed นะครับก็มีอีก3หัวข้อด้วยกันที่แบบเหตุผลว่าทำไมศิษยาภิบาลสามารถได้รับการถอดถอนได้ so a pastor can resign นะสามารถลาออก right that's possible นั่นเป็นไปได้ด้วย or หรือ removed ถูกถอดถอนนะครับ and it has to be by the way I've put it in that all the three advisors must write and agree นะทั้งคณะที่ปรึกษาทั้ง3คนนั้นจำเป็นจะต้องเรียกอะไรนะเขียนหรือว่าเห็นด้วย no can give their agreement in writing ก็ง่ายๆคือในการถอดถอนนั้นไม่ใช่แค่คำพูดแต่ต้องเป็นลายลักษณ์อักษร and it has to be all three และทั้งลายลักษณ์อักษรต้องมาทั้ง3คนเท่านั้น so if two advisors agree one doesn't then the ถ้าคณะที่ปรึกษาลงลายลักษณ์อักษรแค่2คนอีก1คนไม่ลงลายลักษณ์อักษรแล้วก็ไม่มีการถอดถอนที่เกิดขึ้น you see you know why we do that รู้ because ไหมว่าเราทำไมทำอย่างนี้ครับ the advisors are also accountable to each other เพราะว่าคณะที่ปรึกษาก็กล่าวรายงานซึ่งกันและกันด้วยนะครับ right that's how so เขาต้องคุยกันทั้ง3คนด้วยกล่าวรายงานซึ่งกันและกันข้างบนด้วย okay so and then I also put in that if the pastor is going to be removed ถ้าศิษยาภิบาลต้องได้รับการถอดถอน then we must contact him 15 days before that can happen ก็ and คือต้องติดต่อล่วงหน้า50 วัน 15 one second 15 วัน50 วัน and then ล่วงหน้า go through the 15 วัน process นะล่วงหน้า15 วันถึงจะเข้าสู่กระบวนการถอดถอน okay we also said that if someone has an accusation หรือว่าถ้าใครมากล่าวหา there must be at least 2 witnesses นะคนที่กล่าวหาศิษยาภิบาลจำเป็นจะต้องมีพยาน2 คน remember we saw that on Sunday right เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นแล้วใช่ไหมครับ saw that verse I think it was in Proverbs and Deuteronomy ในไม่ by 2 witnesses a fact is พ established ยาน2 คนข้อเท็จจริงก็ถือว่าฟังได้ใช่ไหมในเฉลยธรรมบัญญัติในพระธรรมสุภาษิตที่เราเรียนเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา so if anybody wants to make an allegation ถ้ามีใครกล่าวหาหรือกล่าวโทษแล้วก็ there has to be at least 2 ต้องมีอย่างน้อยพยาน2 คน2 ปาก at least ด้วยกัน 2. อย่างน้อย2 ปากอย่างน้อย2 ปากนะครับ and so then in that case the decision of the advisory board will be final นะครับก็ถ้าในกรณีอย่างนั้นคำตัดสินของคณะที่ปรึกษาก็จะเป็นถึงที่สุด right next we also talk about the qualification of a license to หัว preach ข้อถัดไปครับคุณสมบัติของคนที่ได้license to preach ก็คือเขาเรียกอะไรนะใบอนุญาตให้เทศนา right so yeah we look at 1 Timothy 3 and เราดู Titus 1 1 ทิโมธีบทที่3แล้วก็1 ทิตัสบทที่1มาแล้ว okay basically a person who is a pastor in training is a person who would get a license นะคนที่ได้ license to preach ใบอนุญาตเทศนาคือคนที่ได้รับการฝึกฝนให้เป็นศิษยาภิบาลอยู่ในขั้นตอนของการฝึกฝน
ในการเป็นศิษยาภิบาล Okay. Now, we could ask people to preach in the church without a license to preach. ก็ There's คือ no ในคริสต problem. จักรของเราสามารถขอให้คนเทศนาได้โดยไม่ต้องมีไลเซนส์ใบอนุญาตเนาะนะครับ Okay, so what we have said is that แต่สิ่งที่เราบอกก็คือ the pastor here ศิษยาภิบาลที่นี่ can give a license to preach to สา a มารถ man ให้ใบอนุญาตให้เทศนากับผู้คนกับคน after being authorized by the advisory board. หลังจากที่ได้รับการอนุมัติจากคณะที่ปรึกษาก่อน Okay, so if Egg wants to give aคือ license to preach, ถ้าเอกอยากจะให้ใบอนุญาตเทศนากับใคร he has to get authorization from เอกต้องได้รับคำอนุมัติจากคณะที่ปรึกษาก่อน advisory board. Okay. Sorry. ต่างรายงานตลอด ถูกต้องครับ เป็นระบบการรายงานตลอดครับ ทำอะไรไม่ได้เลยนะ ดีเลยชอบ Until 3 others. และจนกว่าจะมีเอลเดอร์ของเรา3 คนคณะที่ปก Okay, ครอง sorry. ก็จะหาย I've said it's discussion. You're writing. Any questions so far? มีคำถามอะไรไหมครับมาถึงจุดนี้แล้ว I should have done this even before we went to a license to preach. จริงๆควรจะถามตั้งแต่ไอ้ก่อนประโยคแรกแล้วก่อนไม่ต้องรอถึงนี้ก็ได้อ่ะ Pastors, ก่อนหน้านั้นมีคำถามลืมไปไง you can ask. ตอนนี้ถามได้ถาม This ได้ part you can stop me and ask even while I'm talking. หยุดตรงนี้ก่อนก็ได้อยากถามอะไรถามมาครับโครงสร้างเข้าใจใช่ไหมครับ นี่ไม่รู้นี่เข้าใจผิดนะที่ว่าอาจจะมีการกล่าวหาศิษยาภิบาลแล้วก็การถอดถอนเนี่ยจะต้องมีพยานอย่างน้อย2 ปาก ถูกต้องครับ แค่2 ปากเองเหรอ At least. อย่างน้อย To take it อย่าง seriously. น้อยนะ ถ้าจริงจังนะ โอ้แค่2 ปาก ใช่ครับ อย่างน้อยมากกว่า2 ปาก มากกว่า2 ปาก2 คน อย่างน้อย2 ปาก ใช่ครับ Okay, next is, I'm not going to go into the thing, it talks about the qualifications of a pastor. แล้ว We คุณสม already บัติ did that. ซึ่งเราก็ดูมาเรียบร้อยแล้ว Okay, here there are 24 points, 24 ข้อด้วยกันนะครับคุณสมบัติ for qualifications of a pastor. นะคุณลักษณะคุณสมบัติอะไรสักอย่าง Okay, นี่ก็มีส่วนของสมาชิกด้วยดิ sorry. อันนี้ก็อยู่แค่ศิษยาภิบาลเด็กไม่พักเดี๋ยวก็ยังไม่ถึงว่างใช่ไหม Qualifications of a pastor. ยังไปไม่ถึงนะครับยังไปไม่ถึง Okay. Then an important part แล้ว is ก็ส่วนสำคัญก็คือ the pastor is accountable ศิษยาภิบาลนั้นกล่าวรายงาน to the staff ต่อหน้าสตาฟ and advisors และ and ก็ the church คณะที่ปรึกษาแล้วก็คริสตจักรครับ in 3 specific areas. ใน3 area ใหญ่ๆด้วยกัน Okay, 3 specific นะ areas. 3 พื้นที่ใหญ่ๆด้วยกันที่ต้องกล่าวรายงาน Of course, there are more areas, แน่นอนมันมีรายงานอื่นมากมายที่ต้องพูด but in our church, แต่ในคริสตจักรของเรา we say that we're going to these areas are very เรา important บอกว่า area เหล่านี้ทั้ง 3 เป็น area ที่สำคัญ because of the church history. We have seen many churches make mistakes in these เพราะ areas. ว่าจากประวัติศาสตร์คริสตจักรเราเห็นคริสตจักรหลายที่นั้นเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมา Okay, so here are the 3 areas. และนั่นคือ 3 พื้นที่ด้วยกัน Moral, ศีลธรรม yeah. That's mainly talking about นี่คือการกล่าวรายงานของศิษยาภิบาลต่อ 3-4-5 กลุ่มใหญ่ when we say moral, เมื่อเวลาที่เราพูดถึงศีลธรรม we're talking about wrong sexual practice. เราพูดถึงการผิดทางเพศ Okay, that's all we're talking about. นั่นคือสิ่งที่เราพูดอยู่ Wrong sexual และ relationships. ทำผิดทางเพศนั่นเอง So if a pastor is married, ถ้าศิษยาภิบาลแต่งงาน then he cannot have another woman, ก็ไม่สามารถที่จะมีผู้หญิงคนอื่น right? And if a pastor is not married, และถ้าศิษยาภิบาลไม่แต่งงาน then he cannot be living with a woman. ก็ไม่สามารถไปอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งได้นะครับ So it's talking about without marrying her. โดยที่ไม่แต่งงานกับเขานะ The wrong sexual relationship. นะครับเป็นความสัมพันธ์ที่ผิดนั่นเอง
Number 2, อย่างที่สองครับ doctrine. หลักธรรม Okay, doctrine. หลักธรรมนะครับ And number 3, และอย่างที่สาม financial. การเงิน Okay, financial. การเงิน So these are the areas that the staff keeps the pastors accountable in. นี่คือพื้นที่ที่สตาฟที่ศิษยาภิบาลต้องการรายงานกับสตาฟและสตาฟจำเป็นจะต้องดูแลศิษยาภิบาล So, right, number 1. ใช่ So that's why number 1, นี่คือแปลว่าทำไม we've written it down. เราถึงเขียนไว้ Saying the pastor must be very careful ศิษยาภิบาลจำเป็นจะต้องระมัดระวัง with his relationship with women. ในความสัมพันธ์กับผู้หญิง In the sense that he shouldn't be alone with a woman ที่ไม่ he's จำ not เป็นต้อง married. อยู่คนเดียวกับผู้หญิงที่ยังไม่แต่งงาน And of course, we have to be a little careful. น่าจะเป็นจะต้องระมัดระวัง Eggs getting a heart attack at home เอกหัวใจวายในบ้าน calls the hospital. และเรียกรถพยา The บาลมา hospital sells and sends a nurse, รถพยาบาลส่งนางพยาบาลมา and she's a woman. แล้วก็เป็นเด็กผู้หญิงคนเดียว Oh, I'm a pastor. ศิษยาภิบาลอย่ามาแตะตัวผมอะไรอย่างนี้ We're not talking คือ like เรา that. ไม่ได้ทำในรูปแบบนั้น So we're saying common sense. เราบอกสมเหตุสมผลกันหน่อยอะไรอย่างนี้ตามหลักเหตุผล We are careful. Pastors are careful not ศิษยาภิ to บาลต้องระ be มัดระวัง alone with ที่จะต้องไม่อยู่คนเดียว because of his office. นะเพราะเนื่องจากสิ่งที่เขาท Because he's the pastor. ำแล้วเขาเป็นศิษยาภิบาล Not because anything's wrong, ไม่ใช่ว่ามีอะไรผิด but because he has the office of a แต่ว่า pastor เขามีหน้าที่ในการเป็นศิษยาภิ and บาล he cares about. และเขาก็ต้องห่วงใย Okay, คิดถึ so งเรื่องนี้ that's one thing. Being alone with another woman you're not married to is being careful. That's not sin. It's just being careful. ก็คือการอยู่กับผู้หญิงคน2 ไม่ใช่เป็นบาปแต่ว่าต้องระมัดระวัง Right? That's what be careful. นะ You can't ต้อง say ระมัดระวัง cannot do, but คือไม่สามารถอย่าทำเด็ดขาดไม่ใช่อย่างนั้น careful. แต่ต้องระมัดระวังแค่นั้นเอง Right? And then นะครับ but accountability. Okay. So that's the first area. นั่นคือแอเรียแรกนะครับ Second is doctrinal. แอเรียที่2คือเรื่องของหลักธรรมครับ Very simple. เป็นอะไรที่ธรรมดามาก A pastor, ศิษยาภิบาลนั้น GGW ของ pastor GGWO นะครับ cannot go away from the statement of faith that GGWO has. ศิษยาภิบาลของ GGWO ไม่สามารถที่จะออกลูกเลย นอกลูก นอกทองฟันหลุด มันจะกลืนก็ในคออะไรนั่นก่อนไม่สามารถออกนอกลู่นอกทางจากหลักความเชื่อของ GGW ได้ And that is Article 6. นั่นคือหัวข้อที่6อะครับ It's the ยาวเฟ้ยเลยประมาณ 4-5 หน้า statement ห of ลักธรรมนะ หลักธรรมครับ หลักข้อเชื่อของ GGWO generally นอก speaking. นั่นนะ It's stated in Article 6. พูดง่ายๆมันมีหลักข้อเชื่อของ GGWO ที่จำแม่อยู่อะครับ ตัวหลักข้อเชื่อนั้นก็คือหลักธรรมห้ามบิดเบี้ยวออกนอก บิด ลู่ เบือนความจริง ไม่คือออกจากกรอบของ GG เลย ออกจากหลักธรรมของออกไปเราเขามีหลักธรรมของ ใช่ครับ ออกจากกรอบของ GG ไปเลยไม่ได้ And the doctrines are all cardinal doctrines. It's not secondary doctrines. นะและหลักธรรมที่เทศนาจำเป็นจะต้องเป็นหลักธรรมหลักนะไม่ใช่หลักธรรมรอง That's most of the doctrines are นะ all หลักธร main รม doctrines. หลักธรรมหลักนะไม่ใช่หลักธรรมรอง มันมีหลักธรรมรองอยู่ด้วยเช่นพวกภาษาแปลกๆอะไรพวกนั้นนะ Yeah, we don't เรา state. เราไม่ได้แบบเอาขึ้นมาเป็นหลักธรรมหลัก Okay, and the third area, และแอเรียที่3ครับ financial accountability. การรายงานเรื่องการเงิน So in this we have made 6 points here. ไอ้การรายงานเรื่องการเงินนะครับมันมี6แอเรียด้วยกัน6พื้นที่ We said the pastor cannot sign checks, นะศิษยาภิบาลไม่สามารถเซ็นเช็ค meaning หมายถึง money cannot be in his hands. เงินไม่สามารถอยู่ในมือได้ Okay. This Yi is going to like point number 2. นะพี่ชอบประเด็นที่2แน่นอน Any request for reimbursement must be signed. หมายถึงอะไร That means if you want to take money from something that you bought, you have to give a bill, พูดง่ายๆก็คือทุกๆอย่างที่อยากจะซื้อต้องมีบิล right? Or a voucher, like หรือว่า gift voucher ไว้ให้ a document has to. หรือเอกสารจำเป็นจะต้องมี Okay. The pastor is not involved in counting of the money, ศิษยาภิบาลไม่นับเงิน right? And actually, 2 people
that are not on the financial staff should count the money. แล้วข้อจริงๆแล้วคนที่อย่างน้อย2คนที่ไม่มีส่วนในการดูแลการเงินจำเป็นจะต้องนับเงิน Counting of the money. ในการนับเงินถวายทรัพย์จำเป็นจะต้องเป็นคนที่อยู่นอกเหนือจากการคนที่ดูแลด้านการเงินเป็นคนนับ Sign it in the book. จากนั้นคน2คนนั้นจำเป็นจะต้องเซ็นมัน Not just count it. ไม่ใช่แค่นับและให้ But count it and sign it. แต่นับและเซ็นในเอกสาร That's how they know that the money has been entered. นั่นคือเราจะรู้ว่าเงินเข้าไปในแบงค์ได้ยังไงก็คือให้คนที่นับเป็นคนที่เซ็น Because if I count 10,000 baht ถ้าผมนับเงินมือนึง and I give it to Yi และให้พี่ยีไป right I don't know if Yi has entered 10,000 ผมไม่รู้ยีจะเข้าไปในหมื่นหรือเปล่า right? So unless I sign it in the จน book กว่าผมเซ็นมัน then I know it's entered 10,000. ตอนนี้เงินหมื่นเข้าไปแล้วจบ So that's all it says. นะเป็นอย่างนั้นนะครับ ข้อนี้จะเห็นไหม เรื่องของการนับเงินถวายทรัพย์ครับจำเป็นจะต้องมีใช่ครับเรื่องกับการนับเงินถวายทรัพย์ If the church receives money for a specific purpose ถ้าคิดจากนั้นรับเงินมาโดยเหตุผลที่เฉพาะเจาะจง you have to use it only for that purpose. เราก็ต้องใช้ตามเหตุผลที่เขาถวายมาเท่านั้น Like I think a few months ago เมื่อหลายเดือนที่ผ่านมา we got 50,000 เราได้เงิน 50,000 มา for the Cambodian fund. เพื่อเป็นกองทุนของคนกัมพูชาเท่านั้น Only for Cambodians. เฉพาะคนกัมพู We ชา didn't เท่า have นั้น money to pay rent, เราไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า but we never touched that money. แต่เราก็ไม่แต่งเงิน 50,000 ที่เป็นกองทุนของคนกัมพู That's ชา very important. นะเป็นอะไรที่สำคัญอย่างมากครับ All right. Okay. And then giving budgets to the church, like we should be open with our financial reporting to the church without getting into specifics. Like every year, ทุกๆปี the staff สตาฟนั้น should tell the church, ต้องบอกกับคริสตจักรครับ this is how much we got this ว่า year. เฮ้ยปีนี้เราได้เงินถวายทรัพย์เท่านี้นะ This much went for missions. แล้วเงินประจำก้อนนี้ไปในการทำภารกิจนะ This much went for building. เงินก้อนนี้ไปในตัวตึกนะ This much went for เงินก้อนนี้ repairs. ไปในการซ่อมอะไรเนี้ยนะ But you don't have to give very แต่ไม่ specific. ต้องเจาะจงเป็นตึ๊ดๆๆๆไม่ต้อง But that's ครับ some report should be. แต่มันควรจะต้องมีรายงานแค่นั้นเองนะค All รับ right. เดี๋ยวข้อเมื่อกี้นี่ก่อนให้กัมพูเดียเงินถวายของเฉพาะเจาะจงเนี่ยให้เขียนไว้ยังไง ก็เงินถวายทรัพย์ที่ให้มาอย่างเฉพาะเจาะจงจำเป็นจะต้องใช้เพื่อวัตถุประสงค์นั้นเท่านั้นนะครับ Okay. Now, here's if the pastor has a problem in one of those three areas. ถ้าศิษยาภิบาลมีปัญหาในด้าน3ในลิสต์รายการเหล่านั้น So you notice the advisors are saying we are giving you very clear areas in which how to deal with if it's in those areas. นะครับตัว advisor คณะที่ปรึกษานั้นบอกไว้อย่างชัดเจนว่าจะจัดการอย่างไรในพื้นที่เหล่านั้น Other problems ปัญหาอื่น you have to deal with. ๆคุณต้องไปจัดการกันเอง You guys have to deal with them. คุณต้องไปจัดการเอง The advisors are not there ผู้คณะที่ปรึกษาไม่ได้อยู่ที่นั่น to replace your work เพื่อ relationship. ไปแทนที่ความสัมพันธ์หมายถึงว่าไปซ่อมแซมความสัมพันธ์ระหว่างศิษยาภิบาลกับคณะทีมงานไม่ใช่อย่างนั้น You guys have to work through the พวก details, คนจำเป็นจะต้องผ่านอุปสรรคและก็รายละเอียดกันเอง right? But there are certain areas where we will. ก็มีบางพื้นที่ที่คณะที่ปรึกษาต้องลงมาช่วย Okay. ก็แค่นั้นเองแต่ไม่ Let's ใช่ทุกอย่าง say there is a problem in one of those areas. ยกตัวอย่างว่ามีปัญหาสักหนึ่งรายการ What does the staff do? สตาฟต้องทำยังไงครับ We studied it last class. เราศึกษามาแล้วเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา Step 1, ขั้นตอนที่1 go alone. ไปเดี่ยว Go alone to the leader. ๆไปเดี่ยวๆไปหาผู้นำเลย Right. That's the first step. นั่นคือขั้นตอนแรก เขาไม่ฟัง If they're not successful, ถ้ามันไม่ประสบความสำเร็จ then you write to the board of elders. เราก็เขียนจดหมายไปหาเอลเดอร์ The board of elders, you will request help from the board of เอล elders. เดอร์ไปขอความช่วยเหลือจากเอลเดอร์ Right. คณะเอลเดอร์คณะที่ปรึกษา Sorry, the advisors. คณะที่ปรึกษา The advisors และคณะที่ปรึกษานั้น will work with the ordination committee in Baltimore, จะไปคุยหรือทำงานกับคณะอีกคณะหนึ่งที่บัลติมอร์ right? The one who gives the ordination. นะคือโอเดนการแต่งตั้งมาจากบัลติมอร์เพราะฉะนั้นตัวคณะที่ให้การโอเดนนั้นจะต้องได้รับรู้เรื่องนี้ And then we will set and start a process. จากนั้นค่อยเริ่มขั้นตอนในการดูแลกันพูดคุยกัน
It's not like, oh, you said the problem is, Which okay, this is a problem and we believe you. ไม่ใช่ว่าสตาฟบอกว่านี่คือปัญหาแล้วคณะที่ปรึกษาจะเชื่อตกลงใจเลยตรงนั้นเลยไม่ใช่ We will hear both sides เราจะต้องได้ยินทั้งสองส่วน and see what evidence comes จาก out. นั้น and เรา then มาดู make ว่าหลั a กฐาน decision. คืออะไรจากนั้นค่อยมาทำการตัดสินใจ ทั้งสองส่วนหมายถึงว่าทั้งส่วนของสบกับส่วนของสตาฟไปแล้ว Not just yeah. The problem, what the problem is, ปัญหาคืออะไร depending what the problem นี่ is. ขึ้นอยู่กับปัญหาด้วยนะครับ And remember, like I said, this is for น้อย moral, ศีลธรรม doctrinal, หลักธรรม financial. และการเงิน Those are the 3 areas. นั่นคือ3พื้นที่ So สรุปประเด็นนี้ก็คือหมายถึงว่าในกรณีที่ศิษยาภิบาล ครับ มีปัญหา ครับ ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนี้ ครับ ในสตาฟ ครับ ก็จะต้องปรึกษากับทีมเอลเดอร์ first, ต้องมาปรึกษาเขาก่อนถึงจะ yeah. ไม่ต้องมาคุยกับเขาก่อนโอเคไม่เห็นว่าเขาเรื่องนี้ผู้หญิงจะมีไหมนี่นั่น Yeah. สมมุตินะนี่นั่นก็เข้าไปเตือนโดยตรงให้คุณพี่ว่าอย่างนี้อย่างนั้นนะเพื่อประโยชน์ของคุณนี่นะเสร็จปุ๊บเขาไม่ฟัง เขียนต่อ ลาก ไป ไปคนนึงเอาอีก2 คนนะไม่รู้มีสตาฟ1 Why don't you can come ไม่ต้อง straight. ก็โดยตรงได้เลย ไปเลยเหรอ ไปได้ ไป เล เลย ยเหรอไม่เอาอีกคนนึงก่อน ไม่ต้อง You can, but you don't need. You ก็ can. คือสามารถเอาได้แต่ว่าไม่ต้องพี่สามารถเขียนโดยตรงได้ It's up to you. แล้ว ใช่ครับ มันก็เลยเขาจะได้เอกเขาอย่างนี้มีผู้หญิงมาติดพันสะบัดซ้อมเหมือนจริง And talk to Pastor Taggart. แล้วเขาก็จะไปคุยกับอาจารย์เทกร์ไปคุยกับอาจารย์มอส We have to call แล้วก็ him. ต้องโทรมาหาผม No, I'm not just going to believe you. ก็คือเขาจะไม่เพียงแค่เชื่ออย่างเดียว We have to look at the real situation. เข้ามาดูสถานการณ์จริง As in, like it would be more like a judge, a ๆพูด courtroom ง่ายๆมันเป็นเหมือนกับคอนรูมศาลเลยขึ้นศาล in love. ด้วยความรักผมต้องขึ้นศาล But like I said, this is for times when are in difficult. We hopefully don't have เรา to หวั ever ง use ไว้ this. มันไม่ใช่ว่าต้องมาใช้ทุกสัปดาห์ทุกเดือน ว่าศิลปิบาลสอนนี่ดูแลยาก Okay, นะครับ good. All right. Next ต่อไปครับ ดูก่อนนะยงชักมือแล้ว ครับ มันจะสรุปยังไงไอ้กรรมการบอกว่าการเงินที่ดูพ่อนะ สุดท้ายแล้วใบนี้ก็จะตกถึงมือของทุกคนนะครับ ทำไมเราได้4เองอ่ะ You don't want to say ไม่ didn't ต้อง say กังวล everything. นะคือไม่ได้บอกทุกข้อแล้วไม่ได้บอกทุกจุดด้วยจริงๆเพราะว่า มันเยอะ สุดท้ายแล้วเดี๋ยวใบ ไม่ เนี้ย เอาข้อนี้ดีกว่าเมื่อศิษยาภิบาลมีปัญหาแล้ว Go alone. ไปก่อนคนเดียวก่อน กลับไปตรงนั้นก่อน Go to advisors, แล้วไปที่คณะที่ปรึกษา and the advisors will take care of it. คณะที่ปรึกษาจะดูแลเองครับ เอาไปพบตัวปุ๊บถ้าเขาไม่ฟังปุ๊บหาที่ปรึกษาเลยเนาะ คณะที่ปรึกษาเลยครับ เปลี่ยนเลยว่าไปหาเขาไม่ฟังเลยไปหาไรอัน You can write to me. You can write to Pastor Taggart. เขียน you หา can อาจารย์ Pastor เทกาด Walsh. ก็ได้เขียนหาอาจารย์วอชก็ได้ก็ต้องการ ต้องไปจ้างคนเขียน Okay. เขียนได้ครับ All right. Next, ต่อไปครับ qualifications of a staff member. คุณสมบัติของสตาฟครับ Okay. A staff member may be male or ส female. ตาฟนั้นอาจจะเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชาย Staff member may be male. และสตาฟจำเป็นจะต้องเป็นทั้งผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นได้ทั้งผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าสมมติหนึ่งว้าแล้วนั้นผู้ชายขัดแคลนเนี่ยผู้หญิงบทนี่มันเหมาะนะ ได้สิ ได้นะ ได้ เหมาะเท่าไหร่ก็ได้เอียงนิดนึง ได้ Okay. Staff member must be spiritually mature. ต้องเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณนะสมาชิกสตาฟใช้คำว่าอะไรสตาฟก็สตาฟแล้วเนาะทับศัพท์ไปแล้วกันสตาฟต้องเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณ And must have at least 40 credits ต้องมีเครดิตในโรงเรียนพระคัมภีร์อย่างน้อย 40 from Greater Grace Bible School.
นะจากโรงเรียนพระคัมภีร์เกตเกตนะครับอย่างน้อย40เครดิตนะครับถึงจะเป็นสตาฟได้เครดิตในโรงเรียนพระคัมภีร์อย่างน้อย40เครดิตครับ Next, ต่อไปครับ ไม่น่ารีบออกเครดิตให้นะ ผมมีปั๊มให้ปั๊ม ใส่ เลย เครดิตให้อย่างเดียวนะ the staff member สตาฟนะครับ must have ต้องมี a positive confession about the important place of the Word of God in the ministry. พูดง่ายๆต้องมีแนวความคิดในแง่บวกหรือให้ความสำคัญเกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้าในพันธกิจ Like, คือต้องพูดออกจากปากอะครับพูดออกจากปากว่าถ้อยคำของพระเจ้านั้นสำคัญสำหรับเขา not mechanically, but ไม่ใช่เป็นเหมือนกับเพียงแค่แบบอะไรอะมันคือ not like a robot. ไม่ Like, ใช่เป็นเหมือนกับโรบอทที่ that's the confession. แต่เป็นเหมือนกับ confess คือการมีวิถีชีวิตเลยอะที่แสดงให้เห็นว่าพระวจนะเป็นส่วนสำคัญในชีวิตเขา Okay, and the staff member must have gifts that are required for the functioning of the local church. นะสตาฟนั้นจำเป็นจะต้องมีของประทานในที่จำเป็นในการจัดการในรายละเอียดต่างๆของกิจจักรนะครับ Okay. How is a staff member removed? สตาฟถูกถอดถอนได้อย่างไร Okay. We already said a staff member. โอ้เข้ามา ใช่ครับ ขั้นตอนของสตาฟ So we said a staff member has to be appointed, right? นะเราต้องบอกก่อนใช่ไหมครับสตาฟจะเป็นสตาฟได้ต้องได้รับการแต่งตั้ง So, so again, resignation, like step down. แล้วถ้าสตาฟได้รับการถอดถอนต้องทำยังไงลาออกได้ครับ That's one. สตาฟ1ลาออกได้ The pastor, หรือศิษยาภิบาล with the authorization ด้วย from สิทธิอำ the, นาจจากคณะที่ปรึกษาเท่านั้น can remove a staff. สามารถถอดถอน The pastor, with authorization from ศิษยา us, ภิบาลที่ได้รับสิทธิอำนาจจากคณะที่ปรึกษา หรือคำอนุมัตินั่นเองนะศิษยาภิบาลได้รับคำอนุมัติจากคณะที่ปรึกษา Now, the removal of a staff member is not always for negative reasons. นะการถอดถอนสตาฟนั้นไม่ได้เป็นเหมือนกับแง่ลบเสมอไปนะครับ It's not like a staff member may be removed for no bad reason. ก็คือไม่ใช่จำเป็นจะต้องเป็นเหตุผลแย่ๆในการถอดถอนเท่านั้น Maybe ไม่ใช่ that นะ person didn't do anything ก็ bad, คือบางครั้งคนสตาฟไม่ได้ทำอะไรที่มันแย่นะไม่ใช่เลย but maybe it's not needed. แต่ว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีงานให้ทำไง So there are reasons why มันมีเหตุผลมากมาย staff member can be removed, ที่สามารถถอดถอนสตาฟได้ not able to perform their duties, เช่นไม่รับผิดชอบในงานที่ทำ maybe because they're sick เพราะเนื่องจากป่วยหนักอะไรอย่างนี้ or absent, or หรือว่าการขาดงาน right, maybe they depart from what they really believe, หรือว่าถอยห่างจากสิ่งที่ตัวเองเชื่อแล้ว or หรือ yeah, there may be other reasons why a staff. Maybe there could be other reasons that we can't see now that a member has to be. หรืออาจจะมีเหตุผลอื่นที่เรายังไม่เห็นณปัจจุบันที่ทำให้ต้องสตาฟนั้นต้องได้รับการถอดถอนนะครับ Okay. Now, Pastor Tiger อาจารย์ที่เกิด suggested this. ให้คำแนะนำมา So ครับ we're going to change the table a little bit. ตอนนี้เปลี่ยนโครงสร้างแล้วนะครับ Little bit. นิดหน่อย We have the advisory board. เรามีตัวคณะที่ปรึกษา We got the leader. เรามีผู้นำหรือศิษยาภิบาล Here, ตรงนี้ we're going to have two parts. เราจะแบ่งเป็นสองส่วนครับ Staff เรียกว่าสตาฟ and financial committee. และอาสาสมัครทางด้านการเงิน Financial committee. แล้วแบ่งแล้วตัวสตาฟกับอาสาสมัครทางด้านการเงิน หมายถึงธรรมนูญเรา ถูกต้องครับจะใช้รูปแบบนี้แล้วนะครับ ทุกทั่วโลกไหมหรือเฉพาะเรา เฉพาะเรานะครับ เฉพาะเราขนาดนี้ It's something similar to the elders and the trustees. Right? พูดง่ายๆมันก็ดูเหมือนกับคล้ายๆตัวระบบของแม่ของเราใช่ไหมครับตัวทัสตรีใช่ไหมครับตัวทัสตรี Kind of get the Yeah, staff and the financial committee. นะพูดง่ายๆเรามีส่วนที่เรียกว่าตัวสตาฟ
นะครับกับส่วนที่เรียกว่าอาสาสมัครทางด้านการเงินเท่านั้นเองนะ So พูดง่ายๆการเงินแล้วกันเขาเรียกว่าสตาฟกับคนดูแลการเงินสตาฟก็คือส่วนของสตาฟนะและคุณส่วนที่เรียกว่าผู้ดูแลทางด้านการเงินนะครับใช่ว่าผู้ดูแลทางด้านอาสาสมัครมันแปลกๆเกินไป เป็นผู้ดูแลทางด้านการเงิน all the financial decisions are made in the financial committee นะครับทุกๆการตัดสินใจทางด้านการเงินจะต้องทำออกมาจากกลุ่มที่เรียกว่าผู้ดูแลการเงินเท่านั้น collecting the money ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงิน budgeting การออกบัดเจ็ตหมายถึงการดูแลควบคุมการเงิน นะครับ and spending หรือว่าการใช้เงิน Okay. ทั้งหมดเลย collecting การเก็บเงิน budgeting การออกบัดเจ็ต and spending the money และการใช้จ่ายเงิน the committee shall not have less than 4 members นะครับตัวหรือกลุ่มทางด้านการเงินนี้สมาชิกของผู้ดูแลการเงินนี้จำเป็นจะต้องมีอย่างน้อย4 คน and not more than 6 ไม่เกิน6 คนมีอย่างน้อย4 คนและไม่เกิน6 คน That's very important สำคัญมากนะครับมีอย่างน้อย4 คนไม่เกิน6 คนคนที่ดูแลทางด้านการเงิน okay one of these members will be the church pastor of the church หนึ่งในทีมงานของผู้ดูแลการเงินต้องเป็นศิษยาภิบาล and the other members will be appointed by the pastor และผู้ดูแลการเงินสมาชิกที่เหลือต้องได้รับการแต่งตั้งจากศิษยาภิบาลเท่านั้น okay now และตอนนี้ again here the member can be removed only if the pastor has authorization from the advisory board การถอดถอนสมาชิกของเจ้าหน้าที่ในการดูแลทางด้านการเงินนั้นต้องได้รับสิทธิอำนาจหรือการอนุมัติจากคณะที่ปรึกษาเท่านั้นครับ ถ้าจะถอดถอนสมาชิกหรือทีมงานที่ดูแลทางด้านการเงินนั้นจำเป็นจะต้องได้รับการอนุมัติจากคณะที่ปรึกษาเท่านั้น okay โอ now เคอย่าเพิ่งไปโอเคแป๊บ ได้ here one point is very important อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน the committee ตัวกลุ่มคอมมิตี้คือ financial committee นะเป็นผู้ดูแลการเงินนั้น the decisions are made based upon majority vote นะการตัดสินใจใช้จ่ายเงินของคริสตจักรนะครับจำเป็นต้องเป็นระบบที่เรียกว่าเสียงส่วนมากครับ okay that's how you make decisions นั่นคือวิธีคุณตัดสินใจใช้จ่ายเงินใช้ระบบเสียงส่วนมาก majority vote so if you have 4 เพราะฉะนั้นถ้ามีสมาชิก4 คน if you have a 2-2 vote แล้วมีระบบโหวตที่เป็น2 กับ it's not 2 passed เพราะฉะนั้นมตินี้ก็จะไม่ผ่าน because it's not a majority เพราะ vote. ว่าไม่ใช่เป็นมติเอกฉันท์ใช่ไหมครับ okay so you need a majority เพราะ vote ฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องมีมติเอกฉันท์คือเสียงส่วนมาก for the decision นะเพื่อทำการให้ร่างนั้นหรือว่ามตินี้ผ่านไปได้การตัดสินใจนี้ผ่านไปได้ ใช้โหวต ใช้ระบบโหวตครับ financial committee นั้นเรื่องของการเงินนะครับเฉพาะเรื่องของการเงินใช้ระบบ and โหว I ต would นะ suggest และผมอยากจะแนะนำว่า for unity เพื่อความเป็นหนึ่งเดียวกัน right you can if you want to keep it a secret who voted how ถ้าอยากให้เป็นความลับว่าใครโหวตอะไรยังไง right you can print out ก็ปริ้นเอกสาร Y for yes N for no ขาวหรือแดงอะไรเงี้ยขาวสลับใช่นะเห็นด้วยน้ำเงินแบบไม่เห็นด้วย give it to people แล้วค่อยให้ไปแล้ว and มา just นับเอา put it in a box แล้วก็ใส่กล่องเอา nobody knows who put แล้ว what ก็มานับดูก็ไม่มีใครรู้ว่าใครใส่ขาวใครใส่น้ำเงิน you see it ร่างนี้อะไรเงี้ย we don't need to know ก็ something I ไม่ mean ต้องรู้ it depends on your relationship ขึ้นอยู่ความสัมพันธ์ของทีมของคนดูแลการเงินนะ okay นะครับ all right good and the fifth one และส่วนที่ that's is also important these bylaws 5 bylaws นี้ this constitution นะรัฐธรรมนูญนี้ cannot be changed ไม่สามารถเปลี่ยน unless จนกว่า there's a majority agreement on the board of advisors นะไม่สามารถเปลี่ยนรัฐธรรมนูญได้จนกว่าจะได้รับการโหวตจากเสียงส่วนมากของคณะที่ปรึกษา and it should be in writing และมติในการโหวตนั้นจะต้องเป็นลายลักษณ์อักษรจากเสียงส่วนมาก let's say you want to make the financial committee 8 people instead of ยกตัวอย่าง 6 ทีมงานต้องการที่จะให้ผู้ดูแลการเงินนั้นเป็น8 คนไม่ใช่6 คน you can't do it
คุณไม่สามารถเปลี่ยนรัฐธรรมนูญนี้ได้ด้วยตัวคุณเอง unless you change it. นะครับคุณเปลี่ยนมันไม่ได้ You can't คุ have ณ an ไม่สามารถ eight. คุณไม่สามารถมี8คนได้จนกว่าคุณจะเปลี่ยนธรรมนูญก่อน You have to change it. คุณต้องเปลี่ยนธรรมนูญก่อน So to change it, เนี่ยในการเปลี่ยนกฎหรือธรรมนูญนั้น you have to get the permission from the ต้องไป advisors. ขออนุญาตจากคณะที่ปรึกษา Okay. And from this point, ณ we'll จุด just นี้ put off the internet. เดี๋ยวจะปิดอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับ You guys. จัดได้ Put this second.